ริยัติตามท่านให้เรียนรู้ปริยัตินี้ก็เปรียบประหนึ่งว่าคือลูกตาของเราลูกตาของเราเมื่อดับมันไว้ก็ไม่มีแสงไม่สว่างเมื่อไม่สว่างก็ไม่เห็นแสงไม่เห็นสีไม่เห็นช่องเห็นทางอันนี้ก็เหมือนกันทำไมปริยัตินี้เหมือนลูกตาที่เราคุยทางไปก่อนเมื่อเราจะเดินไปตรงไหนก็เรียกว่าอาศัยลูกตามองไปมีตามองไปเท้าก็เดินไปเรื่อยจะทำกิจการต่างๆเป็นต้นอาศัยลูกตาเป็นผู้บุกเบิกไอ้ความมืดไอ้ความมัวเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นพระวินัยพระธรรมพุทธประวัติพระทูตทั้งหมดหลักทั้ง4ประการนี้เป็นหลักการเป็นวิชาการของศพนักเรียนทุกคนคงผ่านมาทุกอย่างเรื่องพระธรรมเรื่องพระวินัยเรื่องพระทูตเรื่องพุทธานุโภคหรือเรื่องพุทธประวัติสารพัดอย่างที่เราเล่าเรียนให้เข้าใจว่าไม่ใช่เรียนมันทิ้งนี่เรียนไปให้มันรู้จักแล้วก็ปฏิบัติตามความรู้ของเราที่เราเล่าเรียนมาไม่มีเสียหายอะไรไม่มีทางมันเสียแล้วไอ้ความรู้ข้างนอกเป็นปริยัตินั้นมันเป็นของมีคุณค่าน้อยมันเป็นของมีคุณค่ามากโดยตรงมันเป็นอย่างนั้นมันจะมีคุณค่าเมื่อเวลาเราหยิบเอาข้อความอันใดอันหนึ่งซึ่งเป็นสาระประโยชน์ในพระธรรมวินัยนั้นมาปฏิบัติให้มันรู้ให้มันเห็นให้มันเข้าใจเห็นอะไรเห็นความผิดเห็นความถูกเห็นเจ้าของนี่เองไม่ใช่เห็นคนอื่นรู้จักเห็นถ้าหากว่าเราเอาไว้ข้างนอกมันก็อยู่ข้างนอกถ้าเราน้อมเข้ามาในใจของเรามันก็อยู่ข้างในใจของเราสิ่งอะไรที่เราเล่าเรียนมาเป็นปริยัตินั่นมันเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติมากมายเป็นต้นว่าเราจะปฏิบัติสมถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเรียกว่าปฏิบัติธรรมกันนี่แหละหลายเรื่องมันจะผ่านไปถ้าหากว่าเราน้อมปริยัติเข้ามาไว้ในใจของเรามันก็มีภาระมันก็มีกำลังมันมีความรู้สึกซึ่งดีกว่าที่เราเรียนมานี่ถ้าหากว่าของที่มันมีประโยชน์ถ้าเราไม่น้อมเข้ามาในใจมาประพฤติปฏิบัตินั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ไม่รู้เรื่องดังนั้นทำให้ปริยัตินั้นมองผิวเผินแล้วก็เห็นว่ามันไม่เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะปริยัติหรอกมีดเล่มหนึ่งที่มันมีคมมันคมเนี่ยเรารับแล้วเราเก็บมันไว้ไม่เอามาใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ถึงคมมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถึงไม่คมมันก็ไม่เกิดประโยชน์การศึกษาเล่าเรียนปริยัตินี้ก็คือการถ้าเราไม่น้อมเข้ามาให้ปฏิบัติไว้ในใจของเราแล้วปริยัตินั้นไม่สมบูรณ์ไม่ใช่ว่าปริยัตินั้นไม่สมบูรณ์การเรียนที่การรู้ปริยัตินั้นไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม่มีข้อปฏิบัติไม่รู้จักคุณของปริยัติคือการที่เราเล่าเรียนมาไอ้ปริยัตินี่คือเรียนเพื่อให้มันรู้จักและมุ่งมาปฏิบัติเช่นท่านสอนอย่างไรท่านกล่าวถึงอะไรต่ออะไรทุกอย่างโดยมากจะไม่มีอะไรนะธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยทั้งธรรมทั้งวินัยนั่นแหละรวมมันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเป็นคำสั่งแล้วก็เป็นคำสอนถ้าเราพวกพระนี่เรา
เรียนไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่ปฏิบัติเหมือนกับมีดเล่มนั้นน่ะมันจะคมอยู่ก็จริงมันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่เอาไปสร้างประโยชน์อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นจะนึกว่ามีดเล่มนั้นไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีปัญญาที่จะต้องทำวินัยที่เราเรียนมานี้ก็เหมือนกันฉันนั้นน่ะเรียกมันมีดเล่มมันคมถ้ามีผู้ฉลาดสามารถเอามีดอันนั้นมาใช้ประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์เอาใช้ไปทางผิดมันก็ผิดเอาใช้ไปทางถูกมันก็ถูกเพราะนั้นเนี่ยไม่อื่นไกลนะมีดเล่มนั้นมันมีคมเฉยๆไม่มีความสามารถทำการงานอะไรทุกอย่างให้เกิดประโยชน์กันมีดเล่มนั้นมันคมเท่ากันเหมือนกันคนยังไม่มีปัญญาเอาไปสร้างประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์หรือได้ประโยชน์เป็นน้อยถ้าคนมีปัญญานั่นเป็นต้นก็สร้างเอามีดอย่างนั้นจะทำประโยชน์ให้ประโยชน์มากฉะนั้นมีดก็คมก็จริงมันเป็นเพราะคนทำไม่ใช่เป็นเพราะมีดจริยธรรมนี่ก็เหมือนกันเป็นแนวชี้ทางให้พวกเรารู้จักผิดถูกถ้าเรารู้จักผิดถูกเฉยๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราปฏิบัติเมื่ออะไรมันผิดเราก็ไม่ต้องทำมันเลิกมันอย่าไปพูดมันอย่าไปทำมันอย่าไปใกล้มันนี่เรียกว่าปฏิบัติอันใดมันเกิดประโยชน์นั้นน้อมเข้ามาเป็นจิตใจของเราให้ประพฤติปฏิบัติตามกระแสธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นแหละเรียกว่าการปฏิบัตินี่ฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติปริยัติมันจะเกิดประโยชน์ขึ้นมารู้เนื้อแท้ของธรรมะรู้เนื้อแท้ของโอวาทของพระพุทธเจ้าฉะนั้นพวกเราทั้งหลายทุกคนทุกองค์ทุกท่านวันนี้จะเป็นนักดนตรีก็ตามนักสังโฆก็ตามนักทางเอกก็ตามที่ได้ถูกปฏิบัติอบรมมาทุกท่านแล้วถ้าหากว่าเราประกันสนใจจะเป็นนักดนตรีก็ตามนักสังโฆก็ตามนักทางเอกก็ตามถ้าเราประกันสนใจในปริยัตินั้นก็เอาปริยัตินั้นมาปฏิบัติอันใดมันผิดก็เลิกมันก็ไม่ผิดอันใดมันถูกก็น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติไปจะเอาง่ายๆเป็นว่าให้สังวรสังรวมทำไมถึงสังวรสังรวมเรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจอันนี้มันเป็นหนทางนำอารมณ์เข้ามาสู่จิตของเราถ้าเรารอบรู้ในอายตนะทั้งหลายอยู่มันก็รู้จักผิดรู้จักถูกฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้สังวรและก็สังรวมในจิตใจให้ใจเป็นผู้ฉลาดให้ใจเป็นผู้รู้ให้ใจเป็นผู้เห็นให้ใจเป็นผู้เป็นธรรมะเรียนธรรมะก็ตามแล้วก็รู้ธรรมะแล้วก็ปฏิบัติธรรมะแล้วก็เห็นธรรมะทั้งสี่ประการนี้ยังไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรจะเกิดประโยชน์โดยสมบูรณ์นี้ก็คือเป็นผู้เป็นธรรมะจิตใจเป็นธรรมะเราพูดอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นเราคิดอย่างไรเราก็พูดอย่างนั้นเราปฏิบัติอย่างนั้นสอนคนอื่นอย่างไรเราก็สอนตัวเราอย่างนั้นสอนคนอื่นอย่างหนึ่งสอนเราไปอย่างหนึ่งเรียนรู้อย่างหนึ่งการประพฤติปฏิบัติไปอย่างหนึ่งอันนี้มันไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นสิ่งทั้งหลายนี้จึงมารวมข้อปฏิบัติอันเดียวเมื่อปฏิบัติแล้ว
มันจะเกิดผลคืออะไรที่เราไม่เคยสังรวมเรามาสังรวมมันเสียเมื่อสังรวมมันก็มีเรื่องอันน้อยมีอารมณ์น้อยมีความตะกิดตะขวงในใจของเรามันน้อยมีความรู้สึกมากมีความตื่นตาตื่นใจมากจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็เป็นผู้มีความรู้อยู่สังวรอยู่สังรวมอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาเมื่อเราสังรวมอยู่เรารู้จักผิดเรารู้จักถูกอะไรมันผิดเราก็เลิกมันอะไรมันถูกเราก็น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้วมันก็เกิดปฏิเวทคือผลอันเกิดจากการศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยมันก็เกิดขึ้นมาเรียกว่าปฏิเวทปริยัติปฏิบัติปฏิเวทหลักของมันเป็นอย่างนั้นปริยัติก็เพื่อให้ปฏิบัติเกิดขึ้นมาปฏิบัติเพื่อให้ถึงปฏิเวทคือทางพ้นจากภัยทั้งหลายนั่นเรียกว่าผลที่เกิดจากการเรียนอันนี้เรียกว่าปริยัติข้างนอกปริยัติข้างนอกอ่านตามตัวหนังสือเป็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะมีอยู่อย่างนั้นแต่ว่าอายตนะอย่างนั้นเป็นอายตนะข้างนอกเป็นตัวหนังสือตาเป็นตัวหนังสือแต่รูปตาอยู่กับเราหูมันเป็นตัวหนังสือไปพบในตำราเนี่ยเห็นไหมไม่รู้หูมีแต่ตัวหนังสือว่าแต่อูแต่ตัวหอหูแต่ว่าหูมันอยู่ที่เราจมูกเป็นอายตนะอันหนึ่งเมื่อเราไปมองดูในตำราก็เห็นตัวหนังสือเพราะจมูกมันอยู่ที่เราลิ้นก็เป็นตัวหนังสืออยู่ในหนังสือไม่มีลิ้นมีแต่ตัวหนังสือลิ้นมันอยู่ที่เราอยู่กายไปดูในหนังสือก็เห็นแต่ตัวหนังสือไม่เห็นกายจิตไปดูข้างนอกมันก็เป็นตัวหนังสือตัวความรู้สึกมันอยู่ที่เรานี่น้อมปริยัติข้างนอกเข้ามาอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายจิตตัวปริยัติถ้าผู้เรียนปริยัติน้อมเข้ามาจุดนี้จะมีอายตนะอยู่ที่ตัวเราตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าเรามองถึงตาเราเข้าไปตามันสำหรับที่จะเห็นรูปเมื่อเห็นรูปมันก็ต้องเกิดความรู้สึกขึ้นว่ารูปนี่มันสวยรูปนี่ไม่สวยรูปอะไรมันสวยแล้วก็กำหนัดในรูปมันนั้นรูปอะไรไม่สวยแล้วก็เกลียดมันนี่กิเลสมันเกิดอยู่ตรงนี้ปริยัติมันที่อยู่ข้างในมันอยู่อย่างนี้ปริยัติข้างนอกคือตัวหนังสือเราไม่ได้จับหนังสือไปอ่านโดยทุกเวลาถ้าเราน้อมเข้ามาในกายของเราเป็นต้นตามันก็จะเห็นเป็นปริยัติเรียนปริยัติมันรู้ตาเห็นรูปมันรักมันเกลียดนี่คือมันรู้สึกอยู่ที่นี่ไม่ใช่อยู่ที่ตัวหนังสือนี่เรียกว่าปริยัติเรียนให้มันรู้จักความมันรักรู้จักความมันเกลียดถ้ามันรักมันก็ชอบไอ้ความชอบมันก็ให้เราเกิดทุกข์ไม่รักมันก็ให้เราเกิดทุกข์ทั้งรักทั้งเกลียดมันก็ให้เราเกิดทุกข์ถ้าเรามาอ่านปริยัติข้างในมันจะเห็นชัดเจนเลยเห็นตัวโลภตัวโกรธตัวโลภเห็นชัดนี่ถ้าเราน้อมเข้ามาจมูกลิ้นกายจิตสมตัดเป็นปริยัติชนิดนี้ปริยัติภายในเราน้อมออกมาจากปริยัติภายนอกน้อมเข้ามานี่เรียกว่าปริยัติตาก็เป็นปริยัติหูก็เป็นปริยัติจมูกก็เป็นปริยัติลิ้นก็เป็นปริยัติกายก็เป็นปริยัติ
ใจจะเป็นปริยัติเพราะมันชี้แนวทางให้เรามันรักมันก็ชี้แนวทางให้เรามันเกลียดมันก็ชี้แนวทางอะไรให้เราสารพัดอย่างทางอายตนะนี่คือที่เรียนปริยัติขั้นในโดยตรงถ้าเรารู้อายตนะภายในเราก็รู้จักการสังวรรู้จักการสังรวมรู้จักจิตรู้จักถูกรู้จักชั่วรู้จักดีเพราะมันเกิดที่นี่ไม่ใช่ไปเกิดที่ตัวหนังสือท่านเรียกว่าพลิกปริยัติน้อมปริยัติเข้ามาให้มีในใจของเราจึงจะเห็นข้อปฏิบัติถ้าเรารู้ตัวหนังสือเฉยๆไม่เห็นปฏิบัติไม่มีความดีไม่มีความชั่วไม่มีความโลภความโกรธความหลงขึ้นที่นู่นมันเกิดเป็นที่ใจของเจ้าของนี้ฉะนั้นการเรียนปริยัติการรู้ปริยัติเนี่ยไม่ใช่ของไม่ดีมันปนไปกับการปฏิบัติอันนี้รู้ควรละอันนี้รู้แหละควรวางอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบมันเป็นปริยัติอย่างนั้นแหละถ้าเห็นว่ามันชอบแล้วเราก็ปฏิบัติไม่ชอบแล้วเราก็ไม่มาปฏิบัติสิ่งอะไรมันผิดเราก็ปฏิบัติเพื่อเลิกมันละมันอะไรมันถูกเราก็น้อมเข้ามาประพฤติไปปฏิบัติไปแล้วมันถูกแนวทางของปริยัตินี่เรียกว่าปริยัติภายในมันไม่เกิดการปฏิบัติถ้าเรารู้จากการปฏิบัติจากปริยัตินั่นเราจะเกิดผลมากตั้งใจไหลมาแล้วถึงแม้ว่าเราไม่ไปเรียนตามหนังสือถ้าเรามาสังวรสังรวมกำหนดลงที่อายตนะที่มันมีอยู่นี่ก็เรียกว่าเราเรียนก็เรียกว่าเราศึกษาปริยัติภายในอันนี้เป็นปริยัติภายในเมื่อน้อมเข้ามาเห็นชัดมันทุกข์ก็เห็นมันสุขก็เห็นมันโลภก็เห็นมันโกรธก็เห็นทุกอย่างนี่ที่นี่ปริยัตินี่ที่เป็นแนวทางปฏิบัติเมื่อเห็นปริยัติเมื่อมาเห็นแล้วก็มาปฏิบัติละปฏิบัติบำเพ็ญเป็นหัวใจของพุทธศาสนาอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ชอบอะไรที่มันผิดเราก็เลิกสัพพปาปัสสะอาการนังสัพพปาปัสสะอาการนังการไม่ทำความชั่วทั้งหลายทั้งปวงนั้นแหละเอตังพุทธศาสนังอันนั้นเป็นหัวใจพุทธศาสนาเนี่ยเรียนปริยัติรู้แต่ไม่ปฏิบัติเหมือนคนทำนาไม่เอาข้าวทำสวนไม่เอาผักทิ้งเหมือนกันฉันนั้นมีมากไปกว่านั้นเป็นอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่าไปเข้าใจว่าเราเรียนปริยัติเรารู้จักปริยัติอย่าเข้าใจว่าเราดีแล้วไม่ใช่อย่างนั้นจะต้องมีการปฏิบัติตามปริยัติที่เรารู้เราเรียนมานั่นแหละไม่ใช่อื่นไกลหรอกโดยมากเท่าที่ผมสังเกตผมเคยสอนนักเรียนมาสอนมาตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้มาปฏิบัติมันก็ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรผมเดินพิจารณากลับไปกลับมาแล้วผมก็ทิ้งเลิกเพื่ออะไรมาปฏิบัตินั่งพูดกับพวกท่านทั้งหลายอยู่ในเวลานี้ผมเบื่อแล้วผมออกมาแล้วที่มาวัดหนองประพงนี้ก็มีพรรคพวกเป็นมามากอีกพอสมควรนี่จะคนไม่รู้เรื่องทั้งนั้นผมก็เลยคิดอีกทีหนึ่งว่ารู้อยู่พระกรรมฐานอยู่ในป่าโดยมากท่านไม่เรียนหนังสือกันเพราะทำไมถ้าเรียนปริยัติขึ้นในวัดป่าในชุมนุมกรรมฐานพวกภาวนาเราทุกสาขาทุกสำนักเสื่อม
มันเสื่อมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงผมก็หามูลเหตุมันใช่ว่ามันเสื่อมเพราะอะไรปีหนึ่งพระเนรมาจำพรรษามีแต่พระไม่ดูเรื่องเขาอุตส่าห์มาสอนให้ทีนี้ไม่สอนมากกว่าสอน40 วันนั่นเนี่ย7 องค์สอบได้หมดทุกองค์เลยสอนจริงๆฉันจังหันได้ก็สอนเลยตลอด6 โมงแต่งกระทู้นี่มันมีกระดาษนะมีแต่ใบไม้เป็นในป่าไม่มีจะเขียนนะให้แต่งกระทู้กระเป๋าเลยเทศได้ปฏิภาณได้ทุกคนชอบได้ทั้ง7 องค์ปีนั้นนี่การสอบได้แต่ว่าผลของการปฏิบัติจืดจางไปเมื่อเรียนปริยัติสอบแล้วเปลี่ยนนิสัยเลยพระองค์นี้เคยสังวรสังรวมไม่อึดกระเดือกเฮฮาเนรตัวนี้สงบระงับตั้งแต่ก่อนทั้งฝูงนั่นแหละเมื่อเรียนปริยัติจบมาแล้วนะชักไม่ค่อยจะดีเสื่อมเสียมารยาทแต่ผมไม่พูดแต่ผมสังเกตต้องเป็นอย่างนั้นเห็นจะเป็นเพราะมันประชุมกันอย่างจิตใจของเรานั้นพยายามท่องพยายามบ่นพยายามจดจำอะไรตัวอะไรหลายอย่างเลยวุ่นแล้วก็เอาพระเนรไปรวมกันสอนแล้วก็พูดกันอะไรกันวุ่นวายหลายอย่างก็เลยเป็นเหตุให้เรานะลืมหลักที่เราประพฤติปฏิบัติอันเดิมจึงเป็นเหตุให้เป็นนิสัยรวมกลุ่มรวมพวกเข้ากันแล้วพูดก็พูดมากพูดหลายพูดไม่เป็นสาระประโยชน์สารพัดอย่างโดยเกิดเป็นว่าเรียนปริยัติเสื่อมมันเสื่อมไม่เสื่อมเพราะปริยัติมันเสื่อมเพราะเราไม่ปฏิบัติต่างหากไปตามประเด็นที่เราเรียนมาทำไมที่เป็นอย่างนั้นมันลืมไปมันเผลอไปอะไรต่ออะไรมันวุ่นเมื่อรวมกลุ่มใหญ่แล้วนั่นถอดออกไม่ได้เหลือแต่คนที่มีปัญญาเข้าในกลุ่มหมู่ก็เหมือนในอยู่คนเดียวออกจากพวกก็เหมือนอยู่คนเดียวใจมันตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นอันนี้มันหาน้อยในความว่าปริยัติสีนั่นผมไม่เลิกท่านพระครูสุพจน์บอกวันนี้มนต์สอนอีกผมไม่เอาแล้วทำนี่ก็ทำดูหรอกมันจะเป็นยังไงทำดูเลยเป็นพระที่จะสอนยากสามเณรที่สอนยากเมื่อก็อยากสึกกันมุ่นนี่ผมก็เห็นข้อมูลของการปฏิยัติว่ามาสอนหรือมาเรียนกันในสำนักพระกรรมฐานเนี่ยมันชอบเสื่อมไม่เสื่อมเพราะเรียนปริยัติมันเสื่อมเพราะคนมันโง่มันลืมตัวพูดมากพูดหลายพูดเป็นสาระประโยชน์ตลกตะนองเป็นคนที่มีมายาสาไถสารพัดอย่างมันเป็นเพราะอันนี้เสื่อมต่อมาอีกก็หยุดมานานเหมือนกันเมื่อมีลูกหลานกุลบุตรลูกหลานเข้ามาบวชผมก็มองไปอีกแง่หนึ่งว่ามันจะโง่หรือยังไงอย่างไรถ้ามันปฏิบัติไม่ได้ก็เรียกว่าให้มันรู้ปริยัติไปบ้างก็ดีอย่างนี้ก็ย้อนกลับมาอีกที่นี่ผมไม่สอนที่นี่จัดพักท่านสอนให้เมื่อท่านสอนเนี่ยท่านพยายามสอนแต่พอเรามองดูในสายตาของเราไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรสมกับที่ว่าครูอาจารย์ลงกำลังลงทุนแนะนำคำสอนกับนักเรียน
ไม่เห็นประโยชน์เท่าที่ควรนี่มันเป็นอย่างนี้ตามที่ผมพิจารณาอยู่นี้เท่าที่ผมทำการงานมาหลาย10 ปีเหมือนกันเกี่ยวกับพวกกัลยาณมิตรทั้งหลายนี้ไม่ใช่ผมทำไปเฉยๆนะถึงเนี่ยผมพูดก็ดีหรือผมไม่พูดก็ดีผมต้องตามผลงานที่ทำมาอยู่เสมอทีเดียวก็เลยในความว่าการเรียนปริยัตินี้ในสำนักกรรมฐานที่สงบนี้เสื่อมแน่เสื่อมมันเสื่อมมันไม่เสื่อมเพราะการเรียนปริยัติมันเสื่อมเพราะบุคคลที่โง่ไม่ฉลาดไม่มีความสามารถสังเกตดูนั่งสมาธิเนี่ยสมัยก่อนไม่มีอะไรมากนั่งสมาธินี่มันสงบตลอดมาถึงนักเรียนทุกวันนี้น้อยองค์ที่สุดนั่งสมาธิเดี๋ยวลุกไปแล้วเดี๋ยวไปสารพัดอย่างไม่ถึงเวลาควรจะไปก็ไปครูบาอาจารย์สอนเรื่องไม่ควรเสียไปก็ไปปวดอุจจาระเล็กน้อยปวดปัสสาวะเล็กน้อยก็ไปนี่คันเนื้อคันตัวเล็กๆน้อยๆเป็นต้นนี่ก็ลุกหนีไปสารพัดอย่างวันหนึ่งผมมาจากวารินหรือมาจากที่ไหนไม่รู้มีเนรองค์หนึ่งกำลังพระท่านสวดมนต์เสร็จแล้วก็คนนั่งกรรมฐานผมมาจากโน้นเดินมาเห็นตำเนรองค์หนึ่งนอนเหยียดอยู่หลังตลาดตรงนู้นหน้าตลาดพระท่านนั่งสมาธิสามเณรมานอนเหยียดผมมามองเห็นโอ้โหมันเต็มทีเกินนะมาดูผมก็เอาเท้าไปกระตือพอมองเห็นตัวปุ๊บลูกวิ่งมันขี้เกียจดูมันเป็นอย่างนี้หรือนั่งสมาธิรวมกลุ่มไม่ต้องออกมานั่งข้างนอกออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ในศาลามันจะตายใจมันจะขาดหรือไม่ออกมาเป็นต้นก็นั่งกับประโงกง่วงนอนพอนั่งขึ้นง่วงนอนเอาอยู่ตรงนี้อย่างนี้ไม่ทนไม่ทานหมดกำลังหมดความเพียรหมดการอดทนความอดทนแสดงว่ามันโง่เต็มทีเรียนไปจะหาความสามัคคีกันอย่างนี้มันก็ยากในยักษ์ปฏิบัติปฏิเวทให้มี3 เศร้านี้นะดีที่สุดแต่มันมีถ้าพวกท่านทุกท่านที่เราเรียนมาเนี่ยเราไปสำนึกจิตตองเลยดูพวกเราไม่ปฏิบัติจนใครปฏิบัติเราไม่สอนกันใครจะสอนกันหยุดให้ลงเราไม่ดูกันใครจะดูกันพ่อแม่เราไม่มีอยู่ตรงนี้ไม่มีแต่พุทธองค์เป็นพ่อของเราคำสอนเป็นพ่อของเราเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเราเราจะปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกสิ่งทุกส่วนพยายามทำนั่นแหละจะได้มีกำลังจะได้มีบุญจะได้อยู่สบายจะได้กินสบายจะไม่อดจะไม่อยากถ้าเราทิ้งพระพุทธเจ้าไปแล้วไม่จะอาศัยใครไม่มีที่อาศัยแล้วให้คิดดูทุกท่านในพบเหตุการณ์นั้นหนึ่งที่ท่านแสงเพชรผมเลยเศร้าใจเลยพอเห็นท่านมันเศร้าใจไปแล้วจะต้องแก้ไขสมณเณรเนี่ยเล็กๆไม่รู้ว่าสาขาที่ไหนอะไรมาตรงออกไป
ผมเห็นว่าประโยชน์ที่การอยู่ที่นี่มันน้อยจะให้นักเรียนมาเรียนหนังสือกันแค่จะไม่กวนกันเพื่อเอาขึ้นไปอยู่เขาทำแบบนี้ทั้งพระทั้งเนรพระอะไรนี่เป็นอะไรเนรตัวนี้โอ้เสียหายอย่างมากเลยเสียหายอย่างมากมันเหมือนกับเด็กชาวบ้านมันมีการกราบมันมีการไหว้มันมีการสังวรการไปการมาการพูดการจาสารพัดอย่างคล้ายๆกับเด็กไม่ถูกอบรมอันนี้เป็นส่วนเสียมันเป็นส่วนเสียแต่อยู่วัดตะโพงนี่ผมไม่จะรู้อย่างนั้นหรอกก็ผมไม่ได้ไปที่ไหนผมอยู่ที่นี่ผมมีญาติโยมมาศึกษาธรรมะธรรมโมถ้าเด็กเรียนน้อยก็คงอยู่ทางนอกเมื่อผมไปดูตามเป็นนั่นผมจะชวนตัดหลังนอนแย่ครับเป็นทีนะครับคนที่ดูโลกดีที่ตามความจริงผมให้อำนาจท่านชูให้เรียนหรือทุกๆคนที่มีภาษาพอสมควรมาให้มีอำนาจให้สอนพระให้สอนเนรให้เป็นประธานอย่างนี้ก็ไม่เคยได้ผลก็คงจะเป็นว่าสอนนั้นไม่ได้ผลอย่างนี้ไม่มีใครเคารพไม่มีใครฟังความไม่มีใครอะไรต่ออะไรเนี่ยโดยจืดไม่มีกำลังใจที่จะแนะนำสั่งสอนที่จะบอกไปตามเรื่องอย่างนี้เหตุการณ์ที่วัดหนองประพงเราเนี่ยมันนับวันจะโทรมไปนะทุกวันโทรมบัดมันจะโทรมมันโทรมไปเรื่อยเคยสังเกตไหมว่าถ้าว่าผมดีนี้แต่จากวัดประพงมันเศร้าจืดเป็นเพราะอะไรเพราะเราขาดการพิจารณาก็จะดีเราพูดจะขาดตรวจจะขาดบิณฑบาตไม่พิจารณาสี่กิริยาการขบฉันไม่พิจารณาสี่กิริยาการนุ่งห่มไม่พิจารณาสี่กิริยาการพูดจาปราศัยทุกส่วนเป็นต้นไม่มีสี่กิริยาหมดเสื่อมแต่ไม่รู้ตัวนะมันไม่รู้ตัวไอ้คนที่มันเป็นอย่างนั้นมันไม่รู้ตัวไอ้พอคนที่มีความรู้มีความฉลาดมันมองเห็นพระวัดนี้มีวัดเขาละกันเขาไม่เลื่อมใสบางทีก็บรรทุกอะไรมาถามหลวงพ่ออยู่ไม่อยู่กลับไปมันน้อยลงอันนี้มันแค่นี้นะลองคิดดูที่ท่านทั้งหลายว่าเมื่อผมตายไปนะมันจะเป็นยังไงดูสมมติว่าผมตายไปนะมันจะเป็นอย่างไรแล้วมีใครตั้งใจอย่างไรนะจะคุ้มครองรักษาที่อยู่ที่อาศัยที่ผมจะพยายามให้มีทุกสิ่งทุกอย่างนี้ถ้ากันคิดดูระวังนะพวกเราระวังมันอยากจะเป็นมาอย่างนี้ทุกที่นะไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าคนเราเนี่ยมันอาศัยคนอื่นแต่ไม่อาศัยตัวของเราถ้าไม่อาศัยตัวของเราก็ไม่ช่วยตัวเราเท่านั้นแหละไม่หมดเช่นว่าบริฐานอะไรต่างๆที่ควรใช้ในวัดเราถ้าไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ขยับจะเก็บไม่ขยับจะอะไรดูแต่ทิ้งเองเพราะทำไมก็เห็นว่าไม่ใช่ของเราไม่สนใจนี่อันนี้มันทิ้งไปแล้วนี่ขาดการศึกษาเราเรียนมาทำไมไม่รู้ไม่เป็นประโยชน์คือพวกเราจึงเรียนมาให้มันเกิดประโยชน์หาดีนี่แหละ
อยู่เฉยๆจะนั่นมีคนมาสอนให้เรารู้เราฉลาดนี่นะแม่สอนข้างนอกก็ยังจ้างเขามาสอนนี่สอนในวัดต้องว่าคงมีใครจ้างมีศรัทธาสอนบางองค์ก็คงจะไม่อยากจะสอนหรอกเพราะผมเนี่ยแนะนำให้ช่วยกันเคารพครูบาอาจารย์แล้วก็สอนไปเพราะนั้นที่พวกเราจะทำกันอย่างไรคิดกันยังไงเมื่อเรียนมาแล้วต่อนนี้ไปทุกคนทั้งพระทั้งเนรตั้งใจปฏิบัติเรียนมาแล้วเอามาปฏิบัติหรือเอาข้อที่เราศึกษานั้นยกมาวิจัยพิจารณาตามธรรมะที่เราเรียนมานั้นมันจะเกิดประโยชน์อย่าไปทิ้งมันกันบางคนเรียนมาแล้วก็ต้องทิ้งมันไปเรียนไม่เข้าใจธรรมะไม่อยู่ในใจนั่นก็เลยประพฤติปฏิบัติกันนั้นที่วัดหนองประพงมีก็ดีสาขาวัดหนองประพงมีก็ดีจะมีมากจะมีน้อยแต่ประกันทางความเข้าใจว่าเราปฏิบัตินี้ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติตรงนี้เรื่องนี้หรือเรื่องนั้นเราจะช่วยกันทำพระศาสนานี้ให้มันเจริญให้มันงอกงามให้มันยั่งยืนไม่ใช่ว่าเราบวชมาหาความสุขอย่างอื่นก่อนเนี่ยมันเข้าก่อนวัดบ้านเขาเนี่ยที่เขาไม่ได้รู้จากการประพฤติปฏิบัติมันเสื่อมไปเสื่อมไปจนกระทั่งมาดูสิทุกวันดูสิท่านอาจารย์ทางรัฐท่านเคยพูดว่าต่อไปนี้วัดป่ามันจะเป็นวัดบ้านวัดป่ามันจะเป็นวัดว่างวัดว่างมันจะเป็นคฤหัสถ์คฤหัสถ์มันจะเป็นสัตว์เดรัจฉานดูทีนี้วิทยาท่าทางของคนมีธรรมะมันเหมือนคฤหัสถ์นั้นเหมือนกันการพูดเหมือนกันการเดินการไปการมาเหมือนกันนี่คำพูดของบรรพบุรุษเราในสมัยต่อไปข้างหน้านี่วัดป่ามันจะเป็นวัดบ้านมันจะเป็นคฤหัสถ์มันจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเข้ามาแล้วไงเข้ามาด้วยเข้ามามันเป็นไหมล่ะพระเนรตัววันหนึ่งนั่นก็คฤหัสถ์เท่านั้นไม่ได้มีอะไรมีสังวรเท่านั้นคือมันเป็นอยู่ของมันแบบนั้นที่เราเห็นชัดแล้วบริษัททั้งปวงคือโยมในบ้านเนี่ยมันเป็นสัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้จักพ่อมันไม่รู้จักแม่มันไม่รู้จักพี่มันไม่รู้จักลูกมันไม่รู้จักอะไรต่ออะไรทั้งนั้นทุกวันไม่ใช่ทุกคนนะโดยมากมันจะเป็นไปอย่างนั้นดูการเล่นกิริยามารยาทคนที่ทุกวันดูมันเป็นอย่างนี้คุณสมบัติของคนนะมันมีคุณสมบัติเป็นมนุษย์กี่คนมันไม่มีคุณสมบัติเป็นมนุษย์กี่คนดูดิให้มันดูเถอะนี่เราจะเห็นชัดว่ามันจะจริงกว่าเขาที่พวกเราพากันแบกพากันช่วยกันสนับสนุนในทางธรรมะอย่าให้อาธรรมมันเกิดขึ้นมาช่วยกันทำช่วยกันประพฤติช่วยกันปฏิบัติให้นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นที่ท่านมี
พระมหากรุณาธิคุณมากที่สุดเราจะรู้ข้ออัดข้อทำรู้ข้อประพฤติปฏิบัติรู้ดีรู้ชั่วก็เพราะพระคุณท่านเราจะพยายามช่วยสนองคุณท่านโดยการประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของท่านต่อไปนี้เราก็ไม่ได้ศึกษาปริยัติข้างนอกแต่เพราะว่าพ้นวิสัยที่เราจะเรียนจะเรียนสอบไปแล้วเราควรวกมากลับมาเรียนปริยัติภายในคือมาสังวรตาหูจมูกลิ้นกายใจให้เหมือนกันนะอย่าให้มันเหมือนกันนะการยืนการเดินการนั่งการนอนการพูดการจาสารพัดอย่างอย่าทำให้มันเหมือนฆราวาสวิสัยเขาดูไหมว่าผ้าผืนหนึ่งมาแล้วยังไงเจรนายิมังสิตุตังกโรมิยิมังปฏิภาลโจลังวิฐานิยิมังสังฆาตินติฐานิยิมังอุตราสังฆังอธิฐานิทุกชิ้นท่านให้พิจารณาอย่าบริโภคอุปโภคเหมือนกันว่าเหมือนกันว่าเพื่อเตือนสติของเราทุกเวลาให้มีสติอยู่นี่ตอนเช้าบิณฑบาตหยิบจีวรขึ้นบนบ่าก็นึกถึงปฏิสังขารโยนิโสสีมาดังเอาผ้าจีวรมาผ้าสังขารมาอุ้มมาตั้งเฉพาะหน้าตั้งใจว่าเราจะเข้าบิณฑบาตนึกถึงเสกียวัตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพื่อจะให้พวกเราทั้งหลายเรียบร้อยในข้อประพฤติปฏิบัติในเรื่องนั้นผมผ้าก็ดีเดินไปก็ดีรับบาตรก็ดีไปก็ดีจัดมาก็ดีท่านให้เป็นผู้รู้อยู่ตื่นอยู่เป็นผู้มีสติอยู่อย่าประมาทให้นึกถึงเจดีย์วัดสุดพ่อตอนเราจะมาพบมาฉันก็ให้พิจารณากำหนดอาหารให้มันผสมพอควรเพราะว่าธรรมะท่านมุ่งความพอดีเกินไปท่านก็ไม่มุ่งไม่ถึงท่านไม่พอท่านก็ไม่มุ่งเลยมุ่งความพอดีจะพูดจาปราศัยจะพบจะฉันจะไปจะมาอาศัยความพอดีเพราะธรรมะมันรวมในที่ของพอดีถ้ามันช่องก็ไม่ได้ถ้ามันเกินก็ไม่ได้ต้องพอดีไอ้ความพอดีก็ความเหมาะสมไอ้ความเหมาะสมก็คือความที่ถูกต้องอันนี้เป็นข้อวัดต่อไปที่เราจะกระจายไปตามสาขาก็มีอยู่กับวัดกระพงก็มีจะเดินทุลงไปก็มีไปถึงว่าบางสถานก็มีไปในทิศไหนให้เกิดประโยชน์ในทิศนั้นเหมือนพึ่งมันมารวมในรังของมันแม้มันจะแยกเป็นคนละทิศในทางก็ตามเถอะมันไปทำไมมันไปเพื่อประโยชน์แก่บ้านมันไปเอายางไม้มาไปเอาดอกไม้มาไปเอาน้ำพึ่งมาไปเอาน้ำมาทำน้ำพึ่งไปแล้วมันก็กลับมาที่เดิมของมันรักษาบ้านมันรักษาดวงมันรักษารังมันรักษาลูกมันเป็นประโยชน์อย่างนั้นเราก็ตามจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะระลึกถึงบ้านของเราคือความสงบคือความระงับคือความสังวรคือความสังวรระวังชีวิตประจำวันเราต้องให้พิจารณาว่าบัดนี้เราจะอยู่อย่างไรเราพูดอยู่อย่างไรเราทำอยู่อย่างไรจิตใจเราเป็นอะไรนั้นต้องรู้จักอย่างนั้นเราจึงจะรู้จักแก้ไขเจ้าของถ้าเราไม่มองดูเจ้าของเราไม่รู้จักทางแก้ไขเราไม่รู้จักเรามันผิดใช่ไหมไม่รู้จักเรามันถูกใช่ไหมนี่เรียกว่าการปฏิบัติไม่รู้จักว่ามันผิดไม่รู้จักมันถูกไม่รู้จักว่ามันควรหรือไม่ควรนี่
พิจารณาอย่างนี้บางคนก็ศึกษาบางคนก็เล่าเรียนมาแต่จะเป็นเนรเป็นเด็กนี่พอบวชเป็นพระมาก็ไม่รู้จักอาบัติเจ้าของหรือทำมันจะเป็นเด็กก็ได้หรือทำมันจะเป็นเนรก็ได้เห็นไหมไปเข้าซึงองค์กำเนิดเจ้าของไปทำในหน้าวัตถุจิตตัวทางมันเคลื่อนออกมาในความสุขหรือความสบายอย่างนี้เมื่อบวชสมาเลยครับครูบาอาจารย์ยุ่งอยู่ปฏิวัติกรรมไปทำการออกจากอาบัติตั้งแต่เสียได้วุ่นนับวันมันมากขึ้นนี่เพราะอะไรเพราะไม่สนใจในข้อวัดไม่สนใจในข้อปฏิบัติไม่สนใจดูหนังสือไม่สนใจดูพระธรรมวินัยเพื่อจะเป็นเครื่องรักษาเจ้าของนี่ไม่สนใจมันจึงเป็นอย่างนั้นเราเมื่อเข้ามาวัดต้องประพงหรืออยู่ตามสาขาก็ตามอะไรไม่รู้เข้าไปหาครูบาอาจารย์เรียนถามท่านไม่รู้อะไรไม่เข้าใจไปเรียนถามให้มันเข้าใจที่วัดประพงนี่ก็มีหลายองค์ที่จะศึกษาข้อวัดปฏิบัติบางอย่างที่ท่านเป็นคนเก่าแก่ไปเรียนปริยัติมานี่ก็คือท่านมหาบุญมีสงสัยสิกขาบทอะไรสงสัยในพระธรรมวินัยอะไรท่านจะพูดให้เราฟังพอสมควรเพราะท่านเรียนปริยัติมาแต่ดูหนังสือไปเรื่อยเรียนถามแบบนี้เลยอันนี้เพราะว่ามันดีกว่าเรียนในมันรู้ซะก่อนดีกว่าบวชมาเรียน2 เดือนให้เขาไปทุดงกับไปใส่บาตรกับไปไม่รู้เรื่องว่าเขาไปอะไรกันทำไมถ้าคนมีปัญญาละก่อนเรื่องทุดงมันเรื่องทีหลังเรื่องเที่ยวมันเรื่องทีหลังแหละเรื่องเรามาเรียนเนี่ยมันรู้ว่าเดินทุดงเดินไปอย่างไรมีความหมายอย่างไรให้รู้เรื่องอดีตซะก่อนจึงไปว่าทำนามีประโยชน์อย่างไรรู้จักประโยชน์ของการทำนาที่ทำนาทำไร่มีประโยชน์อย่างไรแล้วรู้จักประโยชน์ในการทำไร่หรือจึงทำไร่ทุดงไปเพื่ออะไรมันเป็นรู้จักไหมทุดงเรียนยังไงเพื่อประโยชน์อะไรเรารู้มันก่อนเราฝึกก่อนทำก่อนดีกว่าเรื่องไปทุดงกับวัดอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันแอบแฝงกันในพวกเราเชื่อมตามในข้อปฏิบัติถ้าไปก็จะไปมีครูบาอาจารย์มีหลักฐานที่จะแนะนำสอนเราอยู่ป่าเป็นยังไงนอนยังไงเดินยังไงอยู่อย่างไรให้มันรู้เรื่องแล้วค่อยๆไปค่อยๆทำไม่ว่าแล้วไปมีประโยชน์บางทีก็ไปกันด้วยไม่รู้ไปถึงไหนกันไม่รู้จักถึงเขาก็เกิดเขาถึงป่าก็เข้าในป่าที่เจอทุ่งก็เรียนที่การทุ่งนั่นเองเนี่ยก็ตัดมาขอลาสิกขาเลยทำไมถึงลาสิกขาผมหมดศรัทธาอันนี้ไม่ได้เรื่องนะการประพฤติปฏิบัติจะรีบไปไหนล่ะเรามีความรู้ความฉลาดกันดิคุ้มตัวกันที่เราทุกไปกันไปที่โน่นจิตที่โน่นไปที่นั่นจิตที่นั่นไม่รู้ว่าพระอะไรเนรไปด้วยกันทั้งเสียเลยบางองค์กลับมาวัดเลยไม่กล้าจะมาไปทำเสียหายไม่กล้าอันนี้เพื่อเราจะรวมกลุ่มข้อประพฤติปฏิบัติที่ให้มันมากขึ้นเราอยู่ในข้อวัดปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเหมือนกันเราจะใส่ร่มโพร่มใสนี่ประจักษ์จริงมันทำไมไปรูดใบมันทำไมไปตัดโคนมันทำไมที่เราอาศัยอยู่ให้เราคิดดูให้มันดีๆเจ้านี่
เราจะต้องทำปริยัติที่เราเรียนมานี่ให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควรอย่าทิ้งพระก็ดีเนรก็ดีหลักการปฏิบัติการเดินจงกรมนั่งสมาธิพยายามทำขึ้นใจมันเสียหายถ้าเรียนนักธรรมเนี่ยมันขี้เกียจเลยโดยมากต้องขี้เกียจอะไรขี้เกียจนั่งขี้เกียจเดินที่เนี่ยทำวัดมันก็ขี้เกียจไม่ขี้เกียจแต่ก่อนมันจะเสื่อมมันต้องเป็นอย่างนั้นดังนั้นตามที่ผมพิจารณามาเรียกว่าได้เรียนมาแล้วคือจิตมันออกมันไปจำโน้นไปจำนี้อันโน้นหลายอย่างเท่ากันได้เสื่อมได้เพราะอะไรไม่มีสติไม่ตั้งใจไม่รู้ตัวมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าคนตั้งใจถ้าคนรู้ตัวถ้าคนมีสติก็ดีขึ้นยิ่งสมบูรณ์เรียนปริยัติรู้จักและก็ปฏิบัติก็สมบูรณ์ได้ผลสมหมายเรียกว่าปริยัติเป็นเหตุให้ปฏิบัติถูกปฏิบัติก็เป็นเหตุให้รับผลอันเกิดมาจากปริยัติปฏิบัตินั่นเองเรียกว่าเป็นปฏิเวทไอ้ความจริงมันเป็นอย่างนั้นแต่เรามาทำกันไม่ค่อยอยากจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นเพราะอะไรนี่ให้ประกันตั้งอกให้ประกันตั้งใจกับประพฤติปฏิบัติต่อไปไม่มีที่อยู่แล้วนี่หาวัดอยู่ไม่ได้แล้วหาวัดอยู่ไม่ได้ต่อไปนะมันเสื่อมไปทุกวันมันโกงไปทุกวันเท่าที่ผมพิจารณาดูนี่มันเป็นเอาวันนี้อาจารย์เหลี่ยมที่เป็นประธานนำพวกท่านทั้งหลายมาเคารพคารวะทำวัดทำใช้อันนี้จะต้องเป็นการที่สมควรถ้าเล็กเน้นน้อยควรจำไว้กำหนดไว้